ปากซอยบ้านเราเดือนหน้าอาจจะขยับขึ้นพรวดพราดจนหลายคนสะดุ้งเพราะเรื่องที่ผมจะเล่านี่แหละฮะหลายคนคิดว่าสงครามในตะวันออกกลางมันไกลตัวเป็นเรื่องของการยิงขีปนาวุธข้ามไปข้ามมาปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะตอนนี้มหาอำนาจเขากำลังบีบคอกันผ่านสายป่านน้ำมันโลกชนิดที่ว่าอเมริกาประกาศจะใช้ไม้แข็งที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อจัดการความขัดแย้งนี้แต่เชื่อไหมฮะว่าเป้าหมายหลักในทางปฏิบัติกลับไม่ใช่ประเทศคู่ขัดแย้งอย่างอิหร่านแต่กลายเป็นพี่เบิ้มแห่งเอเชียอย่างจีนแทนเรื่องนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนและจะส่งแรงกระเพื่อมมากระทบเงินในกระเป๋าเราทุกคนแบบเต็มๆแน่นอนฮะปูเรื่องให้เห็นภาพแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมสมมุติว่าโลกเรามีเส้นเลือดใหญ่ที่สูบฉีดน้ำมันหล่อเลี้ยงทุกประเทศทั่วโลกเส้นเลือดที่ว่านั้นก็คือช่องแคบฮอร์มุสฮะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แคบที่สุดแต่สำคัญที่สุดตอนนี้สถานการณ์คืออิหร่านไปยืนขวางเส้นเลือดนี้ไว้เรียบร้อยแล้วข้อมูลล่าสุดช่วงเช้าวันจันทร์ที่24สิงหาคมราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในตลาดโลกป้วนเปี้ยนอยู่แถว$93.45ต่อบาร์เรลคือราคาหน้ากระดานมันลดลงมาจิตหนึ่งแค่1%เพราะมีนักลงทุนเทขายทำกำไรระยะสั้นแต่ตัวเลขระดับ$93.45เนี่ยถือว่าแพงหูฉี่และทรงตัวอยู่ในระดับสูงมากเลยนะฮะสาเหตุหลักที่ราคามันไม่ยอมลงก็เพราะว่าอิหร่านเล่นเกมสกัดเรือบรรทุกน้ำมันทุกลำที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านช่องแคบนี้ลองนึกภาพตามผมนะฮะว่าเรือบรรทุกน้ำมันลัมเบอร์เริ่มเทิมมูลค่าสินค้ามหาศาลต้องไปลอยลำรออยู่กลางทะเลหวาดระแวงว่าจะโดนกองกำลังของอิหร่านโฉบมายึดเรือหรือสกัดจับไหมการขนส่งพลังงานของโลกบริเวณนั้นแทบจะกลายเป็นอัมพาตไปเลยฮะมันกลายเป็นว่าอิหร่านกำลังใช้ช่องแคบฮอร์มุสเป็นตัวประกันเงินเฟ้อของโลกฮะแล้วคนที่เดือดร้อนที่สุดคือใครก็คือทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานั่นแหละฮะถ้าน้ำมันแพงปุ๊บข้าวของในอเมริกาจะแพงขึ้นตามต้นทุนการผลิตสินค้าพุ่งค่าขนส่งแพงเงินเฟ้อที่รัฐบาลพยายามกดให้ลงก็จะพุ่งปรี๊ดกลับขึ้นมาใหม่ซึ่งมันคือของแสลงที่สุดสำหรับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์การเอาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของคนอเมริกันมาแขวนไว้บนเส้นได้กลางทะเลแบบนี้มันเลยบีบให้อเมริกาต้องงัดทุกวิถีทางออกมาจัดการให้จบไวที่สุดเพราะขืนปล่อยไว้คะแนนนิยมทางการเมืองร่วงกราวรูดแน่นอนฮะทีนี้คำถามคือแล้วที่ผ่านมาอเมริกาไปทำอะไรอยู่ทำไมปล่อยให้อิหร่านคุมเกมคุมเส้นทางเดินเรือได้ขนาดนี้ต้องย้อนกลับไปดูปฏิบัติการทางทหารตลอดเกือบ6 เดือนที่ผ่านมาฮะภาพที่เราเห็นในหน้าข่าวคืออเมริกาส่งทั้งกองเรือรบตระกูลบรรทุกเครื่องบินระดับนิวเคลียร์ส่งเครื่องบินรบล้ำยุคส่งโดรนโจมตีเข้าไปป้วนเปี้ยนในตะวันออกกลางกดดันสารพัดรูปแบบยิงถล่มฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธที่เป็นเครือข่ายของอิหร่านไปก็เยอะฮะไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการในทะเลแดงที่รับมือกับกลุ่มฮูตี้หรือกองกำลังต่างๆอเมริกาหมดเงินค่าขีปนาวุธสกัดกั้นไปมหาศาลฮะขีปนาวุธลูกละหลายล้านดอลลาร์ต้องเอาไปยิงสกัดโดรนราคาถูกๆของฝั่งตรงข้ามแต่ผลก็คือล้มเหลวฮะไม่สามารถทำให้รัฐบาลเตหะรานยอมจำนนหรือถอยกระบวนได้เลยแม้แต่น้อยอิหร่านยังคงเดินหน้าสนับสนุนเครือข่ายของตัวเองแบบไม่พักแถมยังคุมการจราจรในช่องแคบฮอร์มุสได้เหนียวแน่นกว่าเดิมมันเหมือนเอาค้อนไปทุบสายน้ำฮะทุบน้ำกระจายไปเดี๋ยวพริบตาเดียวมันก็ไหลมารวมกันใหม่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทางฝั่งของตัวคุณอับบาสอารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านก็เลยออกมาตอกหน้าอเมริกาแรงๆผ่านสื่อเลยว่าการที่สหรัฐอเมริกาต้องถอยกลับมาใช้แผนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเนี่ยมันสะท้อนชัดเจนเลยว่าอเมริกากำลังหมดทางเลือกทางทหารแล้วทำอะไรอิหร่านไม่ได้แล้วจริงๆคือแกท้าชนตรงๆเลยฮะแถมคุณอารักชียังทิ้งท้ายด้วยว่าอิหร่านไม่ได้ปิดประตูการเจรจานะแต่ถ้าจะคุยกันอเมริกาต้องปฏิบัติต่ออิหร่านอย่างให้เกียรติและหาทางออกที่ตั้งอยู่บนหลักของความเป็นจริงและความเป็นธรรมไม่ใช่มาขู่บังคับหรือใช้กำลังทหารมากดหัวกันแบบนี้โอ้โหฟังแล้วเจ็บจี๊ดแทนทำเนียบขาวเลยฮะโดนลูบคมกลางเวทีโลกแบบนี้พอใช้กำลังทหารไม่ได้ผลถล่มยังไงก็ไม่สะเทือนอเมริกาก็เลยต้องพลิกตำรากลับมาใช้สงครามเศรษฐกิจฮะงานนี้หัวหอกสำคัญคือคุณสกอตต์เบสเซนรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะฮะคุณผู้ชมแกเป็นนักการเงินระดับพระการมีประสบการณ์โชคโชนจากการเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ระดับโลกแกมองภูมิรัฐศาสตร์เป็นเหมือนกระดานงบการเงินนะรู้ว่าจุดไหนคือเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินแกเลยเป็นคนวางหมากที่ประกาศเปล่าๆว่ามาตรการรอบใหม่นี้จะเป็นการคว่ำบาตรอิหร่านที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนฮะความพีคมันอยู่ตรงนี้ถ้ารุนแรงที่สุดทำไมเป้าหมายหลักในทางปฏิบัติถึงกลายเป็นการล็อกเป้าไปที่เครือข่ายธุรกิจกับจีนมากกว่าตัวรัฐบาลเตหะรานโดยตรงล่ะคำตอบก็คือเพราะอิหร่านโดนคว่ำบาตรจนพรุนไปหมดแล้วฮะโดนมาเป็น10 ปีโดนจนไม่มีอะไรจะให้แบนแล้วรัฐบาลเตหะรานกลับตัวจนชินกับการอยู่ในระบบเศรษฐกิจใต้ดินรัฐมนตรีคลังสหรัฐแกเลยรู้ว่าการไปบีบคออิหร่านตรงๆมันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วต้องเปลี่ยนแท็กติกไปบีบคอคนซื้อแทนฮะซึ่งลูกค้า VIP เบอร์ 1ของอิหร่านในตอนนี้ก็คือจีนนั่นเอง
มีข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลทางทะเลที่ชื่อเคปเลอร์ระบุชัดเจนเลยว่าในปี 2025 ที่ผ่านมาจีนรับซื้อน้ำมันอิหร่านที่ขนส่งทางทะเลไปมากกว่า80%เลยนะฮะ80%นะครับลองคิดดูว่าปริมาณมันจะมหาศาลขนาดไหนแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าคนที่ซื้อน้ำมันอิหร่านในจีนเนี่ยไม่ใช่บริษัทน้ำมันแห่งชาติหรือรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลปักกิ่งนะฮะเพราะพวกบริษัทใหญ่ๆเขากลัวโดนอเมริกาแบนกลัวเสียผลประโยชน์ในตลาดโลกแต่คนที่รับซื้อรายใหญ่ตัวจริงคือโรงกลั่นอิสระขนาดเล็กในจีนหรือที่วงการค้าน้ำมันเขาเรียกกันว่าโรงกลั่นกาน้ำชาฮะโรงกลั่นแก๊สน้ำชาพวกนี้ส่วนใหญ่ตั้งอยู่แถบมณฑลซานตงของจีนทำงานกันแบบใต้ดินนิดๆรับซื้อน้ำมันอิหร่านที่ราคาถูกกว่าตลาดโลกเยอะมากผ่านเครือข่ายที่เรียกว่ากองเรือเงากองเรือเงาคืออะไรมันคือเรือบรรทุกน้ำมันที่แอบปิดสัญญาณระบุตำแหน่งฮะพอปิดสัญญาณปุ๊บก็ไม่มีใครรู้ว่าเรือรออยู่ตรงไหนจากนั้นก็ไปแอบถ่ายเทน้ำมันกันกลางทะเลตอนมืดๆแล้วก็เปลี่ยนป้ายชื่อเปลี่ยนเอกสารว่าเป็นน้ำมันที่มาจากมาเลเซียหรือประเทศอื่นเพื่อตบตาตลาดโลกและหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรอเมริกาตามสืบจนหูไส้รู้พุงเลยล็อกเป้ามาที่จุดนี้ฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงขั้นออกโรงเตือนแบบคูลฟอร์เลยว่าประเทศใดก็ตามที่ปล่อยให้สถาบันการเงินภาคธุรกิจสนามบินหรือหน่วยงานรัฐของตัวเองไปช่วยเหลืออิหร่านอาจเผชิญกับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงการที่ผู้นำสหรัฐขู่แบนลามไปถึงสนามบินและสถาบันการเงินของประเทศที่3แบบนี้มันซ่อนนัยสำคัญไว้ลึกซึ้งมากฮะมันคือการบีบให้รัฐบาลปักกิ่งต้องเลือกว่าจะยอมหันหลังทิ้งน้ำมันราคาพิเศษที่นำเข้าสูงถึง10%จากอิหร่านหรือจะยอมให้สถาบันการเงินและท่าเรือของตัวเองโดนอเมริกาตัดออกจากระบบการเงินดอลลาร์ของโลกลองคิดดูฮะถ้าโรงกลั่นการน้ำชาพวกนี้จ่ายเงินซื้อน้ำมันผ่านธนาคารไม่ได้หรือเรือบรรทุกน้ำมันเอาเรือเข้าเทียบท่าไม่ได้เพราะท่าเรือกลัวโดนแบนธุรกิจมันก็เดินต่อไม่ได้ฮะซึ่งแน่นอนว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของจีนเองก็ยังคงยืนกรานคัดค้านการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวของอเมริกาและเรียกร้องให้ไปแก้ปัญหาผ่านช่องทางการทูตดีกว่าแต่ในทางปฏิบัติแรงกดดันมันพุ่งไปที่ระบบเศรษฐกิจของจีนแบบเต็มๆแล้วฮะงานนี้มังกรก็ต้องมีสะดุ้งกันบ้างมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มขมวดคิ้วสงสัยว่าฟังมาตั้งนานอเมริกาฟาดกับอิหร่านแล้วลามไปบีบจีนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับค่าน้ำมันหน้าปากซอยบ้านเราคุณผู้ชมครับลองค่อยๆคิดตามผมนะฮะมาตรการคว่ำบาตรของอเมริการอบนี้ตั้งใจจะสับคัทเอาท์ตัดห่วงโซ่ทั้งหมดไม่ใช่แค่แบนคนซื้อแต่ลามไปบีบยันบริษัทประกันภัยทางทะเลเจ้าของเรือผู้บริการท่าเรือและระบบชำระเงินระหว่างประเทศในวงการเดินเรือพาณิชย์เนี่ยฮะการประกันภัยมันคือหัวใจสำคัญมากถ้าเรือบรรทุกน้ำมันไม่มีประกันภัยความคุ้มครองความเสียหายเขาจะไม่ยอมให้เข้าเทียบท่าหรือแล่นผ่านช่องแคบสำคัญของโลกเลยนะฮะและบริษัทประกันภัยทางทะเลระดับโลกส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อมโยงกับระบบการเงินของชาติตะวันตกทั้งนั้นถ้าอเมริกาประกาศขู่จะแบนบริษัทพวกนี้ที่มีธุรกิจเชื่อมโยงกับสหรัฐอเมริกาเขาก็จะชิงหนีตายหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมกับอิหร่านทันทีฮะแม้ว่าบริษัทตัวเองจะไม่ได้ถูกคว่ำบาตรโดยตรงก็ตามฮะไม่มีใครอยากเอาธุรกิจหมื่นล้านไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้หรอกฮะเพราะระบบประกันภัยโดนตัดระบบจ่ายเงินโดนบล็อกการขนส่งน้ำมันอิหร่านก็โดนตัดขาดกองเรือเงาก็ทำงานยากขึ้นจีนที่เคยกินน้ำมันลดราคาจากอิหร่านได้สบายๆวันละหลายล้านบาร์เรลก็จะเริ่มไม่มีน้ำมันไหลเข้าประเทศฮะผลก็คืออะไรฮะปรากฏว่าจีนก็ต้องหันไปแย่งซื้อน้ำมันดิบในตลาดโลกเหมือนกับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งซาอุดิอาระเบียแอฟริกาหรืออเมริกาใต้พอความต้องการซื้อของจีนซึ่งเป็นมังกรยักษ์ที่กินจุน้ำมันมากที่สุดชาติหนึ่งทะลักเข้ามาแย่งของในตลาดโลกในขณะที่ปริมาณน้ำมันในตลาดโลกมันผลิตออกมาได้เท่าเดิมแถมยังติดลมเรื่องขนส่งลำบากในช่องแคบฮอร์มุซอีกราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในตลาดโลกก็จะพุ่งทะยานทะลุเพดาน$100ไปได้อย่างง่ายดายเลยฮะและนั่นแหละฮะคือพายุลูกใหญ่ที่จะซัดเข้าประเทศไทยเต็มๆเพราะประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เราต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดเพื่อเอามาเข้าโรงกลั่นใช้ในประเทศพอราคาน้ำมันดิบตลาดโลกแพงขึ้นต้นทุนของโรงกลั่นบ้านเราก็พุ่งพรวดราคาขายปลีกหน้าปั๊มทั้งน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลก็ต้องขยับขึ้นตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่คอยพยุงราคาอยู่ทุกวันนี้ก็อาจจะแบกรับภาระไม่ไหวจึงต้องปล่อยลอยตัวพอดีเซลหน้าปั๊มแพงปุ๊บคราวนี้แหละฮะโดมิโนเอฟเฟกต์ของจริงจะเริ่มทำงานรถบรรทุกที่วิ่งส่งผักส่งเนื้อหมูส่งสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วประเทศต้นทุนค่าน้ำมันเขาเพิ่มเขาก็ต้องขอปรับขึ้นค่าขนส่งพอค่าขนส่งขึ้นต้นทุนสินค้าหน้าโรงงานก็ขึ้นราคารอเลยฮะสุดท้ายมันก็จะไหลมาตกที่ปลายทางไปจบที่ราคาข้าวแกงหน้าปากซอยราคาของสดในตลาดสดและโครงสร้างค่าครองชีพของคนไทยทุกคนที่จะพุ่งปรี๊ดตามไปด้วยฮะเงิน100 บาทในกระเป๋าเราจะซื้อหมูซื้อผัก
ได้น้อยลงทันที นี่คือผลกระทบทางตรงแบบเต็มๆที่วงจรภูมิรัฐศาสตร์โลกมันหมุนกลับมาตบกระเป๋าสตางค์พวกเราแบบหนีไม่พ้นจริงๆฮะสรุปง่ายๆก็คือเกมคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรอบนี้ของสหรัฐอเมริกามันไม่ได้สะเทือนแค่รัฐบาลอิหร่านกับเครือข่ายธุรกิจในจีนนะฮะแต่มันคือการเขย่าต้นทุนชีวิตของคนทั้งโลกรวมถึงพวกเราคนไทยที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรด้วยก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยครับว่าสุดท้ายแล้วระหว่างอเมริกาที่ใช้ปืนเศรษฐกิจจ่อหัวชาวบ้านเพื่อคุมเกมกับจีนที่ต้องการพลังงานราคาถูกมาหล่อเลี้ยงประเทศใครจะต้องเป็นฝ่ายยอมถอยก่อนกันหรือว่าเราจะต้องก้มหน้ารับสภาพของแพงกันไปยาวๆฮะ